วัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องสัตว์ที่ว่าเป็นเจ้าป่าประเภทหนึ่งแต่เป็นประเภทที่ว่ากินหญ้านะไม่ใช่เป็นล่าสัตว์เหมือนพวกเสือมีความยิ่งใหญ่มีความเป็นที่ประจักษ์อยู่ในป่าเป็นสัตว์สองประเภทสัตว์กีบแต่ว่ามีลักษณะความเป็นอยู่แตกต่างกันไปแต่ความโหดร้ายความยิ่งใหญ่ของมันก็ไม่แพ้สัตว์ในป่าเหมือนกันสัตว์ที่แรกก็คือกระทิงในประเทศไทยเรามีอยู่ในป่าที่ว่าป่าใหญ่ไม่ใช่เหมือนกระทิงในสเปนนะลำตัวจะสูงใหญ่มากเราเคยเห็นวัวอเมริกันบรามันน่ะความสูงใหญ่จะเท่ากันแต่ถ้าเป็นตัวเมียมาก็ตัวเล็กลงมาอีกระดับหนึ่งวัวเป็นประเภทสัตว์ที่อยู่ได้ตามทุ่งหญ้าหรืออยู่ได้ที่บนเขาสูงเพราะว่ากีบของวัวเนี่ยเป็นกีบเล็กสามารถปีนป่ายเขาชันๆแล้วก็ในป่าเขาจริงๆแล้วมันไม่ใช่มีแค่ป่าเขาชันมั้ยเราขึ้นป่าเขาสูงขึ้นไปนู้นมันก็จะมีที่ราบบนเขาสูงอีกผมเคยเจอขึ้นไปเป็นที่ราบเป็นพันไร่เลยเป็นทุ่งหญ้ากว้างแต่ว่าควายขึ้นไปไม่ได้นะว่าวัวเนี่ยอยู่ในป่าแล้วก็มันก็มีอันตรายของมันอยู่ประเภทหนึ่งก็คือเสือนั่นเองเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอยู่ในป่าทุ่งหญ้ามันมีต้นไม้เถาวัลย์อะไรเยอะยามที่เสือมันจะเข้าไปล่าพวกกระทิงนี่นะมันจะดูสังเกตหมอบอยู่เหนือลมมาอยู่ใต้ลมบางทีอยู่ใต้ลมวัวไม่ได้กินวัวก็จะมาเล็มหญ้าไปเรื่อยแต่ว่าในทุ่งหญ้ามันจะมีต้นไม้เล็กไม้น้อยมันทำให้การป้องกันตัวของวัวเนี่ยมันอันตรายมันเอี้ยวตัวเสร็จมันก็อาจจะติดผงหญ้ามั่งมันไม่สามารถจะต่อสู้กับเสือได้มันจะดูบานช่องระหว่างทางเดินทางแคบของการลงหาทุ่งหญ้าบ้างบางครั้งไปเจอซากวัวกระทิงมันตายอยู่ระหว่างทางจะลงไปหาทุ่งหญ้าคือช่องร่องเขานั่นเองเพราะว่าวัวไม่สามารถจะเอี้ยวตัวมาขวิดเสือได้ทำให้เกิดการล้มตายไปเยอะที่เจอวัวถูกเสือล่าถูกให้ทุ่งหญ้าแต่ก็เคยเข้าไปปีที่แล้วก็เจออยู่ตัวหนึ่งเป็นซากที่เน่าแล้วเขาได้ถ่ายรูปมาให้มาชมกันวัวเนี่ยประเภทที่วัวมันมีความสูงใหญ่เคยไปเจอโอ้โหความใหญ่ของสง่างามมากกว่ากระทิงเนี่ยอยู่เป็นฝูงเคยไปเจอครั้งอยู่เป็นฝูงนะตอนนั้นประมาณ4 โมงเย็น4 โมงเย็นลงมาจากเขาก็จะมาหาห้วยน้ำช่วงเย็นมันโพเพก็จะมืด5 โมง 6 โมง5 โมง 4 โมง 5 โมงนะวัวก็จะเข้าที่พักนอนมาแหละเราเดินลงมาดูข้างเขาเสียงเราแก๊กก็แก๊กก็แก๊กวัวมันอยู่เป็นฝูงมันไม่กลัวพอมันได้ยินเราเนาะแล้วก็เคาะต้นไม้บางท่านพลาดจะวิ่งหนีเหมือนกันแต่ว่าด้วยสภาวะที่มันมีฝูงเยอะมันไม่กลัวมันหันหน้ามาประจันเราเลยหันหน้ามาประจันหน้าเรามองไกลๆเคาะต้นไม้ไล่มันไม่กลัวมันจะเอาเรื่องเราจะอยู่ได้ไงแล้วก็หาถอยหลังอ้อมฝูงวัวไปเพื่อจะลงไปหาที่พักนี่แหละว่ายามที่ยังมันอยู่เป็นฝูงเนี่ยมันจะมีความห้าวหาญไม่กลัวใครทั้งนั้นไม่แต่เสือบางสิ่งบางอย่างจะเข้ามามันลำบากแต่ว่าวัวที่จะอยู่เป็นตัวเดียวทนนะวัวกระทิงนะจะเป็นวัวที่ลักษณะสูงใหญ่มากดูสง่างามเขางงเป็นถุงน่องเขาเรียกว่าถุงน่องของว่าเขาสีข้อเท้าตรงช่วงนั้นจะออกสีขาวสีเหลืองสวยงามสง่างามเป็นวัวโคนันทพิสารวัวกระทิงนี่แหละสูงใหญ่มากเคยเกือบถูกขวิดอยู่บางครั้งเคยเดินอยู่ตามเลาะเอาห้วยบนที่ราบสูงบนเขาเป็นที่ราบสูงมีห้วยอยู่เราเดินไปเสียงแก๊กโอ้โหมันยืนจะจันหน้าใส่เรานี่แหละเราก็ถอยโกรธพอดีไปถอยไปหาต้นไม้มันระยะห่างอยู่มันจ้องมองเราแล้วบอกโอ้ยแล้วก็วางสัมภาระเลยถอยโกรธเข้าไปในพุ่งหญ้า
พงหญ้าพุ่มไม้ที่มันหนาหน่อยมันก็ทำท่าลังเลทางซ้ายทางขวาแล้วก็ทำเสียงขู่มันเลยล่ะเฮ้ยเฮ้ยมันจะชาร์จแล้วก็ไม่กล้าชาร์จเพราะว่าต้นไม้บังเราอยู่นี่แหละบางครั้งบางคราวเราเดินกลางคืนมันเดินกลางวันช่วงกลางวันเนี่ยตอนเย็นๆพวกเพลนเนี่ยเราต้องมีกลางวันหรือกลางวันนะเราต้องเคาะไม้ส่งเสียงดังมั่งอาจจะเจอมันอันตรายเคยเจอคนขวิดแทบจะเลือดสาดเหมือนกันแต่เราไม่ปลอดภัยดีและสัตว์ประเภทหนึ่งที่เราจะรอดกันคือควายป่าควายป่ามันจะมีความลับอยู่อย่างนะความลับเรื่องควายป่าไม่ใช่เหมือนควายป่าไออเมริกานะควายป่าเอเชียเราบ้านเราไม่เหมือนกันควายป่าอเมริกามันออกเขาตู้ๆงมๆไม่ไงแต่เขาควายป่าของเราเป็นเขากลางกว้างยาวระหว่างเขาวางเป็นเม็ดเลยสูงใหญ่กว่าพอกับบัวที่ว่ากระทิงบัวอเมริกันบาร์มันความสูงใหญ่กว่ามันแต่ความล่ำสันของควายป่าจะใหญ่กว่าใหญ่ลำใหญ่มากเคยเจอเป็นฝูงเป็นฝูงของมันก็ไม่มีอะไรก็มีเล็กน้อยๆไปอยู่กันรักษาดูแลเสือก็ไม่กล้าเข้ามาป้องกันตัวควายที่สภาพเป็นควายป่าเป็นควายที่จ่าฝูงจะระแวดระวังไฟให้แก่ลูกฝูงอย่างดีเลยเคยเจอเดียวควายโทนเขาเรียกควายโทนมันยืนประจันหน้าใส่เราเนี่ยยังนึกขำตัวเองแต่ก่อนเดินเพลินไปตามถนนเดินของอนุรักษ์นะของหน่วยป่าไม้นั่นแหละเราเดินไปพอระยะห่างเราเห็นมันเดินมาไม่เห็นเราเดินมามันก็ไม่กลัวมันเดินมาหาเราก็เดินหามันอยู่เสื้อต่างคนต่างมองกันมองมันก็มองเราก็มองกันมันก็ไม่กลัวเราก็กลัวที่เราทำท่ายกมือสองคำเป็นสองแขนเป็นเขาน่ะแล้วก็ตะกุยเท้าปุ๊กมันมองเรามันคิดว่าเราจะท้าสู้ขิดกับมันมั่งมันทำท่าจะกระโจนใส่เราขิดใส่เราเราเฮ้ยแล้วก็ถอยหลังโกรธก็เป็นกอไผ่นี่เป็นไผ่น้ำเลยมันก็วิ่งเข้ามาแล้วมันก็หยุดกึกไงมันมองแปลกๆเห็นเราเป็นคนเสร็จแล้วมันก็วิ่งหนีไปนึกขำเป็นเราเล่นพิเรนดันไปท้าขวิดชนมันเกือบจะเล่นพิเรนไม่เข้าเรื่องเกือบจะไส้ไหลไส้ขาดเคยและมีเรื่องเล่านะมีควายนึงเคยไปเจอที่พัทลุงควายน้ำงงเลยคนนี้ควายน้ำมันคืออะไรที่พัทลุงที่ว่าที่สะพานเอกชัยมันเป็นหนองบึงนะเราไปเจอครั้งแรกก็งงเลยควายน้ำมันเป็นหนองน้ำบึงน้ำน่ะมีหญ้ามั่งอะไรควายก็เลี้ยงอยู่แถวนั้นน่ะเลี้ยงกันเขาอยากกินนะพืชสาหร่ายมั่งต้นหญ้ารอบขอบเราก็เคยเจอแต่ควายป่าควายบ้านมาเจอควายงามมันมีด้วยเหรอวะก็คือควายปัญหาอยู่อาศัยอยู่ตามบึงดำเลยครับมันดูแปลกประเภทหนึ่งควายน้ำพวกมาถึงควายป่าผมจะมาเล่าบอกเปิดเผยหรือความลับของควายป่าห้อยขาแข้งที่ใครอาจจะไม่เคยเล่าให้ฟังคนอาจจะไม่รู้ความจริงก็คือผมได้ไปเที่ยวป่าหลายที่ทางภาคอีสานมั่งทางภาคเหนือมั่งทางตะวันออกแถวสอยดาวเนี่ยทางเก่งกระจานมั่งทางอุ้มผางตากเนี่ยผมมาเจอแถวจังหวัดการมาเจอคนรู้จักเป็นกะเหรี่ยงคนชาวบ้านนะรอบป่าอุทัยเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าความจริงน่ะควายป่าห้อยขาแข้งมันไม่ใช่ควายป่าจริงเพราะว่าอะไรเพราะว่าสืบนาคเสถียรนะชอบทำโครงการแต่ก่อนทำโครงการย้ายคนออกจากป่าไม่ว่าป่าที่นู้นที่บนเขาแถวอุ้มผางสวรรค์ตกแถวบ้านเลยนะแม่จันทะลานสักแม่จันทะอุ้มผางแล้วก็ไล่มงแถวหน่วยอะไรผมจำไม่ได้ผิดแล้วก็ว่าเขาคนมงออกไปป่าหรือสัตว์ต่างๆสิ่งต่างๆออกไม่ทันก็กลายเป็นสัตว์ป่าแต่ทางภาคตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรีสืบนะครับเด็กก็เอาเกณฑ์คนชาวบ้านกะเหรี่ยงออกสัตว์บางสิ่งบางอย่างมันออกไม่ทันพวกควายป่ามั่งพวกวัวมั่งเนี่ยออกไม่ทันควายนี่ก็กลายเป็นควายป่าพัฒนาร่างกายตัวเองให้สูงใหญ่ลำสัน
มองดูจริงๆควายป่าจริงมันไม่ได้ควายป่าแต่มันจะดูเป็นเขาเรียวแล้วก็กลางใหญ่สูงใหญ่เขากว้างลำกว้างของเขามันเป็นเมตรกว่าเนี่ยเขาเล่าไปว่าบ้านของผมเองอ่ะเขาอยู่ในป่านั่นถูกให้เกณฑ์ออกมาเอาจากเขตขอบป่าควายในป่านั้นไม่ใช่ควายป่าจริงๆเป็นควายบ้านผมนี่แหละเขาเล่าให้ฟังโอ้บางคนไม่รู้ไม่เข้าใจฟังจะว่าฟังคลิปของคนวิจัยควายป่าไม่ว่าคลิปของที่ว่าไปทำสารคดีควายป่าในห้วยขาแข้งแต่หารู้ไม่ว่าควายป่านั้นไม่ใช่ควายป่าแท้ๆเลยเป็นควายป่าของชาวบ้านที่ถูกขับไล่แล้วยังหลงเหลืออยู่ค้างอยู่ยังมีวัวต่างๆแต่ในป่าเขามีห้วยขาแข้งเขามีจริงๆนะที่ว่าควายแล้วก็ทิงวัวแดงชาวบ้านเล่าให้ฟังแล้วก็ว่ามันเป็นสภาวะที่ช่วงนั้นเขาปิดป่ากันนะเกณฑ์คนออกไปแต่ว่าห้ามชาวบ้านเขาไปล่าสัตว์แต่ว่าคนมีหน้าที่หรือคนรวยเนี่ยเสียเงินเสียทองยัดเงินหน่อยก็เข้าไปเที่ยวในป่าห้วยขาแข้งได้เดี๋ยวนี้เขาว่ายามที่ว่าเจ้าหมุนนุนนายรัฐมนตรีชอบไปเที่ยวกันพาเอาเหล้าเอาเบียร์ไปกินในป่าร้องเพลงลั่นป่านี่เขาเล่าให้ฟังนะผมเลยว่าผมพูดตามของชาวบ้านเพราะว่าอะไรเขาก็จ้างพวกชาวบ้านนะไปเป็นลูกหาบเป็นพ่อครัวแม่ครัวเองแหละแต่ความลับในโลกเขาก็มาเล่าต่อเราฟังนะพวกนี้ราชการหน่วยงานใหญ่เลยแหละกีดการคนพื้นบ้านคนพื้นที่แต่ก็เอาพวกที่มีหน่วยงานหรือหัวหน้างานมาเข้ามาเที่ยวป่าทำลายเป็นคาราวานรถออฟโรดเข้ามาชาวบ้านนะเขาบ้านเขาเล่าให้ฟังนี่แหละนี่ว่าคือว่าบอกควายป่านะเป็นสัตว์ที่ว่าเป็นสัตว์ที่ว่าอยู่ในป่าอยู่ทอบตามทุ่งหญ้าน้ำไม่ใช่สัตว์ที่อยู่บนเขาส่วนวัวกระทิงอยู่ตามบนเขานั่นเองครับแต่ควายป่าผมเคยเจอซากที่กำลังตายเยอะเขาหนึ่งวัดดูกว้างเป็นเมตรอยากจะตัดหัวเขาไม่เหมือนกันแต่ไม่กล้าตัดนะครับอันนี้ก็เขาเล่าบรรยายถึงลักษณะความเป็นอยู่หรือความยิ่งใหญ่ของสัตว์ประเภทเขาสองประเภทคือควายป่าและก็กระทิงป่าของประเทศไทยเราไม่ใช่วัวกระทิงของสเปนนะตัวเล็กนิดเดียว นี่นะครับก็ขอเล่าเพื่อเป็นเกร็ดความรู้เข้าใจเรื่องวัวกระทิงและก็ควายป่าของประเทศไทยนะครับผม